อมมรณะนี่แหละครับสุดท้ายเธอทำปุ๊บเอาไปลองกับใครดีก็นี่ไงลองกับผัวฉันนี่แหละก็เลยใช้กับสามีของตัวเองสวัสดีพี่ตังนะคะขอบคุณที่มาออกรายการอินวันนี้นะคะคือติดตามหลายๆเทปของพี่ตังแล้วรู้สึกอินกับคดีหลายๆอย่างมากต้องไปติดตามพี่เต้นด้วยนะครับได้เลยครับได้เลยยินดีแต่ว่าวันนี้ได้ข่าวมาว่าพี่ตังก็มีเรื่องคดีอะไรบางอย่างที่ค่อนข้างที่จะแบบสยองขวัญเหมือนกันเกี่ยวกับในแวดวงบิวตี้หรือว่าเกี่ยวข้องกับสกินแคร์ก็เรียกว่าเป็นเรื่องราวในประวัติศาสตร์ดีกว่าฮะเพราะว่ามาช่องอิงเนี่ยก็อยากจะมีอะไรที่คุณผู้หญิงเขาฟังได้ที่แบบอาจจะไม่น่ากลัวเกินไปแต่ก็เป็นเรื่องราวความโหดร้ายในประวัติศาสตร์ที่อาจจะเป็นเรื่องการกดขี่ข่มเหงของเพศหญิงมาก่อนหรือเป็นความน่าเศร้าที่คนเราเนี่ยมนุษย์เราทำกันได้ถึงขั้นทารุณกรรมกันอะไรแบบนี้ก็จะมีมาฝากหลากหลายรูปแบบใช่ครับรอฟังเลยครับเพราะว่าอิงก็จากที่ศึกษาเรื่องส่วนผสมสกินแคร์อะไรมาอย่างเงี้ยมันก็มีหลายครั้งเหมือนกันนะที่เรามองย้อนกลับไปที่ประวัติศาสตร์แล้วก็เห็นแบบกว่ามันจะได้มาซึ่งส่วนผสมอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยมันก็มีความบกพร่องหรอในจริยธรรมในหลายๆครั้งใช่ครับหรือว่าพวกสมัยก่อนเนี่ยเครื่องสำอางเนี่ยที่จริงเราจะรู้กันแล้วนะฮะว่ามันจะมีแบบสารบางตัวที่ผสมที่เขาเชื่อกันว่ามันดีแต่ปัจจุบันเราก็พูดมาแล้วมันไม่ดีอะไรแบบนี้เนาะที่เขาเอาไปพอกหน้าหรือว่ายาอายุวัฒนะอะไรพวกนี้สารประหลอดอะไรแบบนี้นะฮะด้วยครับมีเยอะครับใช่ครับแต่เดี๋ยววันนี้ให้อิงขอเป็นผู้ฟังแล้วกันเดี๋ยวให้พี่ตังเล่าได้เลยครับว่าวันนี้เนี่ยมีเรื่องอะไรอยากจะมาฝากพวกเราบ้างโอเคฮะวันนี้นะครับเรื่องราวที่จะมาฝากเนี่ยว่า2เรื่องหลักๆเลยล่ะนะครับเรื่องแรกนี่เอาแบบค่อยๆนะฮะค่อยๆเริ่มสเต็ปกันอะไรกันแล้วกันนะฮะแล้วก็เรียงตามไทม์ไลน์ก็แล้วกันนะฮะเรื่องแรกเนี่ยเราจะไปพูดถึงสมัยเมื่อก่อนเนี่ยเขาบอกว่ามันคือน้ำหอมมรณะน้ำอบหรือว่าน้ำหอมมรณะที่จะคู่กับสตรีให้ใช้อันเนี้ยเป็นไม้ตายเวลาที่ทนกับสามีไม่ได้แล้วก็เอาน้ำหอมเนี่ยผสมอะไรสักอย่างให้สามีกินซะเขาเรียกว่าอะควาโทฟาน่านะครับเราจะต้องไปดูประวัติศาสตร์กันนะครับซึ่งมันเริ่มต้นตรงไหนแล้วก็คุณผู้หญิงในยุคนั้นทำไมถึงต้องใช้สิ่งนี้เราต้องย้อนกลับไปในศตวรรษที่17เลยนะครับก็ประมาณปี 1630 เนาะไปกันที่ประเทศอิตาลีนะครับต้องขออนุญาตบอกก่อนว่าอิตาลีตอนนั้นในช่วงปี 1630 เนี่ยค่อนข้างเป็นประเทศที่อาจจะไม่ใช่เหมือนทุกวันนี้ยังมีการแบ่งกันเป็นแคว้นเป็นเมืองนะครับแล้วก็อยู่ในการดูแลของสเปนแล้วก็ฝรั่งเศสนะครับรวมถึงจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ต้องดูแลแล้วตอนนั้นเนี่ยผืนดินอิตาลีตรงนั้นเนี่ยครับก็เผชิญกับปัญหาเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของสงครามนะครับแต่ตอนนั้นที่มันหนักสุดก็คือโรคระบาดครับตอนนั้นคือมีเพลกหรือว่าการระโรคเนี่ยระบาดฆ่าชีวิตคนเป็นล้านนะในยุโรปนี่เป็นล้านคนเลยนะครับตอนนั้นนะครับรวมถึงอิตาลีก็โดนด้วยล้มหายตายจากกันไปสงครามแล้วโรคระบาดแล้วสภาพเศรษฐกิจก็ไม่ดีอีกดังนั้นทำให้มนุษย์จะพึ่งอะไรในช่วงศตวรรษที่17เนี่ยสิ่งที่มันจะช่วยดูแลมนุษย์ปลอบประโลมจิตใจเราได้คือศาสนาถูกไหมครับใช่ครับโหยิ่งแถบยุโรปในช่วงนั้นเนี่ยสุดๆคริสตจักรเนี่ยกลายเป็นสิ่งที่มีอิทธิพลกับชีวิตคนมากนะครับไม่ว่าคุณจะเกิดโตขึ้นมาไปเรียนหรือว่าตายอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายต้องขึ้นอยู่กับคริสตจักรดังนั้นศาสนามีผลกับชีวิตผู้คนมากแล้วก็ในช่วงศตวรรษที่17ตอนนั้นของประเทศอิตาลีเนี่ยเรื่องสิทธิมนุษยชนนี้มันยังไม่ค่อยมีเนาะพูดตามตรงก็คือสังคมเขาเนี่ยผู้ชายก็เป็นใหญ่นะครับผู้ชายเนี่ยจะเป็นใหญ่สตรีสิทธิสตรีเนี่ยไม่ค่อยมีเลยผู้หญิงเนี่ยถูกบังคับให้เกิดมาเป็นเพียงแค่ภรรยาที่ดีแม่ที่ดีหรือว่าเป็นคนที่ต้องมีศีลธรรมอันดีงามศึกษาศาสนาเท่านั้นดังนั้นผู้หญิงคนไหนเนี่ยที่ชอบตั้งคำถามหรือว่าชอบไปศึกษาวิชาความรู้เนี่ยมักจะโดนใส่ความใส่ร้ายได้ยินไหมฮะที่เขาหาว่าเป็นแม่มดใช่ก็คือมีทั้งในยุโรปอย่างของอิงก็จะได้ยินมาว่าในฝั่งแบบอเมริกาก็จะมีในช่วงยุคนั้นเหมือนกันถูกนะฮะดังนั้นแปลว่าผู้หญิงคนไหนเนี่ยใฝ่รู้ดังนั้นเริ่มโดนใส่ความกลายเป็นโดนจับไปทรมานอะไรบ้างเพราะเขาไม่อยากให้ผู้หญิงมีความรู้อะไรมากรวมไปถึงเลือกคู่นี่ก็เลือกไม่ได้นะครับผู้หญิงบางคนเนี่ยถึงกับ
ต้องยอมเลยครอบครัวเอาเธอไปแต่งงานกับใครเพื่ออะไรบางอย่างเธอก็ต้องยอมบ้านเราก็เรียกว่าคุมถุงชนอะไรแบบนี้เนาะดังนั้นทำให้ในยุคนั้นเนี่ยคุณผู้หญิงนี้ก็ใช้ชีวิตยากลำบากเหมือนกันแหละนะครับทีนี้ครับสังคมมันเป็นแบบนั้นนะครับปรากฏว่ามันมีคนอยู่คนหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเอ้ยทำไมเขาต้องทนอยู่ในสังคมที่มันเป็นแบบนี้กันนะครับเธอคนนี้ชื่อว่าโทฟาเนียนะครับโทฟาเนียเนี่ยนามสกุลดีอะโดมาอะไรสักอย่างนะฮะแต่เขาเรียกว่าโทฟาเนียกันแล้วกันเนาะโทฟาเนียก็เติบโตมาในยุคนั้นแต่เธอเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ใฝ่เรียนใฝ่รู้สิครับแต่อย่างที่บอกว่าประวัติศาสตร์ไม่ชอบโอ้โหสังคมเราไม่ชอบเลยแต่เธอก็จะแอบและสิ่งที่เธอจะชอบมากที่สุดคือการเข้าป่าไปหาสมุนไพรนะครับโทฟาเนียเนี่ยก็จะเข้าป่าไปหาสมุนไพรไปเรียนรู้ว่าอันนี้พืชมีพิษอันนี้พืชใช้ทำอะไรนู่นนี่รวมไปถึงไปเรียนรู้สารที่สมัยก่อนเนี่ยเขาเอามาขายเพื่อเอามาฆ่าหนูเนาะเพราะว่ามันเกิดโรคระบาดเขาก็จะคิดว่าไอ้หนูเนี่ยแหละมันเป็นสิ่งที่มาถูกต้องก็ต้องเอาไปฆ่าซึ่งเมื่อก่อนมันก็คือเป็นยาพิษที่ฆ่าหนูปัจจุบันเราก็รู้จักในชื่ออาร์เซนิกอะไรแบบนี้นะฮะเธอก็รู้นะเมื่อก่อนเธอก็ไปศึกษารวมไปถึงเธอไปศึกษาต้นไม้ต้นหนึ่งเขาชื่อว่าเบลาดอนนาเนี่ยมันจะเป็นพืชที่มันมีพิษแต่ถ้าสกัดดีๆก็เป็นยาได้อย่างปัจจุบันเนี่ยก็มีการสกัดเอามาทำยาพวกอะโทรพีนหยอดตาไฮโดรไซยาไมด์เป็นยาเกี่ยวกับลดการเกร็งลำไส้อะไรแบบเนี้ยแต่ถ้าจะใช้เป็นพิษก็ได้นะซึ่งตัวของโทฟาเนียเนี่ยเธอรู้ไงรู้อะไรหมดเลยเนาะแต่ก็ใช้เป็นยาอะไรไว้ปรากฏว่าชีวิตเธอก็เติบโตขึ้นสุดท้ายก็ไม่ได้เลือกสามีนะก็มีคนเลือกให้แล้วก็สุดท้ายก็ต้องไปสร้างครอบครัวแน่นอนไม่มีสิทธิ์เลือกก็คุมถุงชนใช้ชีวิตอยู่ไปจนวันหนึ่งก็ให้กำเนิดลูกคนหนึ่งชื่อว่ากิเลียโทฟานานะครับกิเลียโทฟานาก็เป็นลูกสาวนะครับใช้ชีวิตครอบครัวกันไปแบบนี้นะฮะปรากฏว่าไม่มีการเปิดเผยอย่างชัดเจนว่าสามีไปทำอะไรให้เธอเจ็บแค้นน้ำใจแต่มีการรายงานว่าเธอไม่มีความสุขเอาซะเลยในการมีชีวิตในครอบครัวเนี้ยวันหนึ่งเธอก็เลยคิดว่าฉันอยากจะหลุดพ้นสิ่งนี้แล้วฉันอยากจะให้ลูกสาวฉันเติบโตมาอย่างมีความสุขไม่ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์สังคมที่ต้องถูกมองว่าห้ามเรียนห้ามหาของห้ามมีความรู้อะไรแบบนี้นะครับรวมถึงไม่อยากอยู่ในสังคมที่ชายเป็นใหญ่รู้สึกว่าจะทำยังไงดีนะไม่ชอบสามีด้วยก็เลยเอาความรู้ที่ตัวเองเนี่ยเก่งเรื่องสมุนไพรเอาไปสกัดเป็นยาตัวหนึ่งซึ่งสุดท้ายเดี๋ยวมันก็จะกลายไปเป็นสิ่งที่เราคุยกันนั่นคืออะควาโทฟานาก็คือน้ำหอมมรณะนี่แหละครับแต่ชื่อสวยมากเลยนะครับใช่ไหมฮะน้ำหอมมรณะอะไรแบบเนี้ยสิ่งที่เธอไปคัดมาก็คือเธอก็ไปเอาส่วนผสมของเบลาดอนนาพืชตรงนั้นนะครับรวมกับเอาสารหนูมาด้วยนะครับแล้วก็ไปเอาตะกั่วมามันก็หนักเลยฮะเอามาผสมกันพวกนี้มันเป็นโลหะหนักนะครับแล้วต้องบอกไว้ว่าสูตรของเธอเนี่ยเธอก็ดัดแปลงทำไปทำมานะปรากฏว่าสุดท้ายเธอเนี่ยไปได้สูตรที่ของเหลวนั้นเนี่ยอะควาโทฟานานั้นเนี่ยมันกลายเป็นไม่มีรสไม่มีกลิ่นละลายได้ง่ายโอ้ขนลุกเลยใช่ดังนั้นแปลว่ามันจะเอาไปใส่น้ำใครก็ได้โดยที่คนที่ดื่มน้ำนั้นแทบจะไม่รู้ตัวเลยโอ้โหสกัดออกมาเลยเป็นสีใสด้วยนะฮะสุดท้ายเธอทำปุ๊บเอาไปลองกับใครดีก็นี่ไงลองกับผัวฉันนี่แหละคนแรกเลยไม่อยากอยู่แล้วครอบครัวอะไรแบบนี้นะครับก็เลยใช้กับสามีของตัวเองสุดท้ายก็ตุยเย่ตายไปเลยแสดงว่าเป็นโซลูชันที่ได้ผลจริงใช่แต่ทุกคนก็ไม่รู้ไงทำไมสามีตายก็ไม่รู้ว่าโดนวางยาเพราะว่าสมัยก่อนด้วยเนอะแบบวิธีการ forensic ต่างๆมันไม่มีการรู้ได้เลยว่ามันตายเพราะอะไรแล้วสารสกัดออกมามันตามรอยไม่ได้ถูกไหมฮะตอนที่โทฟาเนียเธอรู้สึกทำแบบนี้แล้วมันสำเร็จปุ๊บเธอรู้สึกว่ามันอาจจะมีผู้หญิงในสังคมเนี่ยที่รู้สึกเหมือนฉันก็ได้ดังนั้นฉันอาจจะต้องไปช่วยพวกเธอนะอะไรแบบเนี้ยเธอก็เลยเริ่มที่จะเอาอะควาโทฟานาเนี่ยเริ่มไปแบ่งให้คนนู้นคนนี้ให้เธอหลุดพ้นจากวงจรอุบาทซะถ้าเธออยากจะมีชีวิตของเธอแล้วเธอถูกบังคับให้อยู่ในครอบครัวแบบนั้นกับสามีแบบนั้นที่ทำร้ายเธอเนี่ยก็ออกมาเถอะอะไรแบบเนี้ยปรากฏว่าก็แจกจ่ายนะครับแต่เธอก็ทำได้ไม่นานนะครับประมาณปีนิดๆมีคนไปแจ้งว่าเธอเนี่ยแอบขายสารพิษให้กับผู้หญิงคนอื่นนะสุดท้ายเธอก็เลยโดนล่าแม่มดนั่นแหละว่าเธอเป็นแม่มด
เธอเนี่ยเป็นคนนำพาความแบบวุ่นวายความตายมาให้กับผู้คนอะไรแบบเนี้ยสุดท้ายเธอโดนจับตัวไปประหารครับใช่ก็เสียชีวิตไปแต่ปรากฏว่าอุดมการณ์ของเธอที่ทิ้งไว้เนี่ยมันสืบทอดมาถึงลูกอะสิกิลเลียนะครับกิลเลียโทฟาน่าก็เป็นลูกสาวของเธอลูกสาวเนี่ยรู้ด้วยนะว่าแม่ทำอันนี้ไว้และเธอก็รู้สึกเห็นด้วยว่าผู้หญิงควรมีชีวิตของเธอเองควรสามารถเลือกทางเดินได้สิ่งที่จะเป็นกิเลียเนี่ยตอนแรกที่แม่เติบโตขึ้นมาครอบครัวเธออยู่เนี่ยอยู่ที่เมืองปาเลโมที่เกาะซิซิลี นะครับใช่ที่ซิซิลีปาเลโมแต่พอคุณแม่ตายแล้วไม่ได้แล้วเดี๋ยวเธอเธอก็โดนอีกเธอก็เลยหนีครับไปเมืองที่มันใหญ่ขึ้นไปโรมเลยโอ้โหไงกรุงโรมไปเลยครับแต่ว่าเขาก็คือรู้สูตรที่คุณแม่ทำไว้ทั้งหมดถูกต้องครับพอไปที่นู่นเนี่ยตัวของกิลเลียจะเห็นความเหลื่อมล้ำในสังคมมากกว่าเมืองปาเลโมอีกเพราะว่าที่โรมเนี่ยจะเห็นว่ามีหญิงสูงศักดิ์มีอะไรเงี้ยก็โดนจับคู่เพื่อเศรษฐกิจเพื่อการค้าเพื่อตำแหน่งการเมืองอะไรแบบเนี้ยเธอเลยตั้งเครือข่ายใต้ดินเธอรู้แล้วว่าแม่เธอพลาดเพราะว่าขายสุ่ม4สุ่ม5เดี๋ยวไอ้คนนี้มันอาจจะเป็นสายหรือเปล่าก็ไม่รู้ถูกไหมฮะเธอก็บอกว่าถ้าเธอจะทำเครือข่ายขายไอ้อะควาโทฟาน่าได้เธอจะต้องมีเป็นเครือข่ายคนที่เธอเชื่อใจได้สุดท้ายเนี่ยเธอก็ไปรวบรวมพรรคพวกประมาณ 2-300 คนเลยนะเป็นเครือข่ายเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวแทนเป็นตัวแทนขายอย่างเองนี่มียังฮะไม่มีตัวแทนครับแบรนด์นี้ไม่มีขายไม่มีเหรอไม่รับตัวแทนครับแบรนด์นี้ขายเองครับขายเองนะฮะโอเคไม่เหมือนกับตัวกิลเลียแต่ผมต้องรับตัวแทนหน่อยเดี๋ยวโดนติดคุกคนเดียวก็คือมีคนรับผิดชอบแทนถ้าเกิดใครโดนจับก็สืบมาได้ยากใช่มันก็จะสืบถึงหัวยากแล้วที่จริงหนึ่งในกระบวนการเนี่ยเป็นนักบวชด้วยอยู่ในศาสนาที่มาช่วยเธอด้วยแบบเนี้ยหลวงพ่ออะไรเงี้ยเอามาช่วยมาเอาไปซ่อนเอานู่นนี่ให้อะไรแบบเนี้ยนะครับดังนั้นเนี่ยปรากฏว่าเธอก็ทำแบบนั้นนะฮะมาเรื่อยๆแต่สุดท้ายครับบังเอิญนะครับก็โดนล่อซื้ออย่างนี้แหละนะครับโดนล่อซื้อโดนตามสืบอะไรต่างๆนานานะฮะสุดท้ายก็หนีไม่พ้นอยู่ดีจนเธอก็ขอลี้ภัยแต่ไม่ได้ครับโดนทางการไปตามจับตัวมาว่าเป็นต้นเหตุการขายน้ำหอมมรณะเนี่ยแหละนะครับสุดท้ายโดนเอาตัวมาประหารชีวิตกลางจัตุรัสในกรุงโรมเลยโอ้โหก็คือประหารให้คนรู้เลยใช่ตามรอยคุณแม่แต่เรื่องราวมันไม่จบเท่านั้นสิครับมีคนก๊อปสูตรไปอีกหรือเปล่าครับกิเลียเนี่ยเติบโตในครอบครัวที่คุณแม่ไม่ชอบพ่อแล้วก็รู้ว่าพ่อเป็นสามีที่ไม่ดีพ่อไม่ดีเลยเธอก็เลยไม่มีครอบครัวใช่ไหมเธอก็ไม่มีลูกแต่เธอแอบไปรับลูกบุญธรรมมาโอ้โหก่อนเธอตายเนี่ยเธอไปรับลูกบุญธรรมมาชื่อว่าสปาน่าเจเนเรชันที่3ใช่เธอก็ถ่ายทอดองค์ความรู้ให้สปาน่าต่อก่อนแม่ตายเนี่ยสปาน่าก็เห็นด้วยกับสิ่งที่คุณแม่ทำเหมือนกันใช่ครับสปาน่าลูกบุญธรรมคนเนี้ยที่เธอรับมาเนี่ยก็จะสารต่อปณิธานคุณแม่โดนลากตัวมาประหารกลางจัตุรัสหนูโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูสารต่อเองสุดท้ายเธอก็ทำไปต่อนะครับแล้วก็ทำเป็น10 ปีเลยนะจริงๆเรื่องราวนะครับแต่สุดท้ายก็ไปมีเพื่อนสนิทของเธอโดนจับได้แล้วเพื่อนสนิทเนี่ยก็ไปโดนทรมานเค้นว่าใครเป็นต้นเหตุที่ยังอยู่เนี่ยกิลเลียมันตายไปแล้วสืบสาวราวเรื่องลูกบุญธรรมกิลเลียสปาน่ายังอยู่โดนลากมาประหารเหมือนกันนั่นแหละฮะกลายเป็น3เจเนอเรชันไปหมดเลยโอ้แต่ว่ามันก็คือการเป็นล่าแม่หมดเลยตลอด3เจเนอเรชันนี้มาถูกต้องครับแต่ทางการเขาก็มองเนาะว่ามันคือการขายยาพิษนะครับคือการขายยาพิษให้คนอื่นมันเป็นหยิบยื่นเครื่องมืออาวุธแห่งความตายให้กับคนอื่นเนี่ยมันก็ผิดกฎหมายแหละนะครับแต่สุดท้ายเรื่องเนี่ยแน่นอนเนาะรัฐก็ไม่ได้รับผิดชอบอะไรก็ประหารไปคนทำผิดก็ประหารแต่พอเรามาศึกษาประวัติศาสตร์ย้อนหลังเนี่ยกลายเป็นว่าเรามองถึงว่าโอ้โหคือคุณผู้หญิงในสมัยก่อนเนี่ยกว่าจะผ่านชีวิตมาได้เนี่ยอาจจะต้องทนทุกข์ทรมานจนเธอก็ต้องใช้ทางออกหรือว่าหนทางอันลิบหลี่ที่มีเพียงอย่างเดียวคือยอมเป็นฆาตกรหรือว่าอาชญากรเพื่อให้ได้อิสรภาพของเธอกลับมาเหมือนกันนะแล้วก็ใช้อาวุธโดยการน้ำอบน้ำหอมที่มันเหมาะกับคุณผู้หญิงอะไรแบบเนี้ยครับใช่โหยว่ามันก็คือมองใน
มันมองได้หลายแง่มากเลยครับคือแบบเราจะมองว่ามันถูกหรือผิดแบบขาวดำมันก็ได้แหละเพราะมันก็คือการฆ่าคนแต่ว่าพอเรามองย้อนกลับไปแบบไหนว่ามันก็มีหลายแง่อะที่ใช่มันมีหลายเลเยอร์ที่เราก็เข้าใจได้ว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้นในเวนั้นนะใช่มองด้านไหนก็จะมีเหตุผลซัพพอร์ตด้านนั้นนะครับแต่สุดท้ายมันก็เป็นเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่เราควรเรียนรู้เพื่อพัฒนาป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นในอนาคตอะไรแบบเนี้ยซึ่งปัจจุบันเรื่องสิทธิสตรีอะไรก็กลายเป็นโอ้โหเท่าเทียมกันหมดแล้วนะครับก็ถือว่าคนเราในยุคปัจจุบันก็โชคดีแล้วแบรนด์อิงกูนี้มีน้ำหอมไหมครับมีไหมเนี่ยยังไม่มีขายน้ำหอมนะครับตอนนี้คือถ้ามีแล้วเป็นอีดิชั่นอะควาโทฟาน่านี้ก็ต้องอาจจะเป็นอะควาดีพาม่าหรือเปล่ายังไม่มีเนาะยังไม่มีครับยังไม่มีอันนั้นคือเรื่องของในอดีตครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยเราก็เห็นมีเคสคล้ายๆกันเหมือนกันซึ่งพี่ตังก็เคยเล่าเหมือนกันอยากจะให้แชร์เหมือนกันว่าlegacy ของสิ่งเนี้ยมันมีเขาเรียกว่ายาพิษมันพัฒนายังไงอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับสมัยก่อนเนี่ยผู้หญิงเขาใช้น่ารักเลยเนาะเป็นเหมือนน้ำอบน้ำหอมติดตัวแล้วก็แต่มันโอ้โหมันคือความตายแต่ปัจจุบันเนี่ยเราก็จะได้ยินกันบ่อยในโคนันก็บ่อยส่วนใหญ่เนี่ยก็คือใช้ไซยาไนด์อะไรแบบนี้นะครับเพราะว่าที่จริงเนี่ยคนจะคิดว่าไซยาไนด์เนี่ยหายากแต่ถ้าคนที่รู้แหล่งหรือว่าอะไรเนี่ยที่จริงเขาหาได้นะแต่ขออนุญาตไม่พูดนะฮะเดี๋ยวคนก็ไปหากันนะแต่ปรากฏว่าเชื่อไหมพี่มาศึกษาแล้วโดยเฉพาะภูมิภาคเอเชียตะวันตกเฉียงใต้อย่างประเทศเราประเทศเพื่อนบ้านอาเซียนเราเนี่ยหาง่ายมากอ๋อเหรอหาง่ายมากแต่ไม่บอกดีกว่าแต่จะบอกด้วยคดีหนึ่งอินโดเพิ่งเล่าไปเลยในช่องพี่นะครับมันเป็นเรื่องราวหมอผีครับโอ้อินโดนี่ดังเรื่องหมอผีนะครับหมอผีเนี่ยดังมากนะครับทีนี้ก็มีหมอผีท่านหนึ่งเนี่ยที่เขาเนี่ยหลอกว่าเขาจะสามารถเปลี่ยนคนให้เป็นเศรษฐีได้ทีเนี้ยเขาจะหลอกคนยังมันจะหลอกคนให้เป็นเศรษฐีได้ยังไงนะใช่ไหมครับปรากฏว่าก็มีคนเชื่อมาที่บ้านเขาแต่บ้านเขามันจะอยู่ห่างไกลมากเลยนะออกนอกเมืองนั่งรถอะไรไปต่อเดินเข้าไปอีกเป็นบ้านหลังเดียวปลูกอยู่กลางป่าอะไรแบบเนี้ยคนก็กล้าไปเนาะครับ red flag ใช่แต่เดินเข้าไปในบ้านเนี่ยก็จะเขาจะให้ไปนั่งกลางห้องคุณอยากเป็นเศรษฐีใช่ไหมเอาเงินเท่าที่มีในชีวิตเนี่ยเอาออกมากองเดี๋ยวผมจะเสกให้เงินกองเนี่ยมันสูงพันเดินขึ้นไปเลยโหอันนี้คือปัจจุบันปี2022น่ะ2022 23อะไรเงี้ยครับเพราะช่วงนั้นน่ะที่อินโดอ่ะมันคือหลังจากได้รับผลกระทบโควิดนะฮะคนเราเศรษฐกิจก็ไม่ดีก็ไปดูหวังพึ่งก็มีหลายคนที่แบบไม่มีทางออกและหมอผีเขาชอบยิงแอดฉันสามารถทำให้เธอเป็นเศรษฐีได้เนี่ยหมอผีคนนี้ยิงแอดนะฮะปรากฏวิ่งแอดแล้วมีเหยื่อไปโดนเยอะนะครับปรากฏว่าลูกไม้เขาคือเขาเคยเป็นอาชญากรทำแบงก์ปลอมทีเนี้ยเขาก็จะให้เอาลูกค้าเนี่ยเอาเงินน่ะจริงมาวางแล้วก็จะให้ลูกค้าดื่ม3 สาว 1ที่มันมึนเมาเป็นเหมือนสุราอะไรเงี้ยให้เห็นภาพสโลสเลแล้วก็จะแอบเอาเงินน่ะปลอมมากองไว้ด้านบนสุดท้ายอ่ะคนที่มาก็เป็นเศรษฐีจริงๆว้าวก็กอบโกยเอาเงินไปแต่ที่จริงเขาก็เอาเงินจริงเก็บไว้เรียบร้อยลูกค้าก็เอาเงินปลอมไปโอ้โหทีเนี้ยพอบางคนรู้สึกโอ้โหรวยแล้วแต่เอาเงินปลอมนั้นไปใช้ฮะปรากฏโดนจับได้เนาะคนก็ไม่พอใจก็กลับไปหาหมอผีคนนี้ไปเอาเรื่องหมอผีบอกว่าอ๋อที่มันกลายเป็นเงินปลอมเนี่ยเพราะว่าจิตใจคุณมันไม่บริสุทธิ์นะสิพลังคุณมันยังไม่แข็งกล้าพอมานี่มันดื่มน้ำมนต์ดีกว่าซึ่งน้ำมนต์มันก็คือโพแทสเซียมไซยาไนด์โอ้โหหลอกให้กินคิดแบบครบวงจรมากหลอกให้กินแล้วก็ตายเอาไปฝังในป่าด้านหลังบ้านทำแบบเนี้ย12 ลายโอ้โหที่เป็นข่าว2022-2023เนี่ยเห็นไหมก็ยังเป็นไซยาไนด์ส่วนใหญ่ประเทศไทยเราที่ข่าวดังก็ไซยาไนด์ใช่เพราะว่ามันค่อนข้างออกฤทธิ์เร็วครับว่าไซยาไนด์มันจะไปทำให้เซลล์เรามันเอาออกซิเจนไปใช้งานไม่ได้มันฆ่าระดับเซลล์เลยครับโอ้โหแล้วก็เป็นตัวที่น่าจะดีเทคได้ยากเหมือนกับอะควาโทฟิน่าด้วยหรือเปล่าถูกโดนไปแล้วมันช่วยชีวิตเนี่ยก็โหมันต้องเร่งด่วนมากๆเพราะถ้าปล่อยไว้ต่อไปคนที่เสียชีวิตด้วยไซยาไนด์เนี่ยมันรู้ทันทีไหมครับว่าเป็นเพราะอะไรมันก็คือแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกมึนแต่สุดท้ายมันเร็วมากๆครับ
อยู่ที่โดสที่เขาโดนด้วยนะครับแต่พอจะรู้เราก็แทบไม่ทันละ แล้วในเชิงชันสูตรล่ะครับได้ครับรู้ครับก็สามารถเอาเลือดเอาอะไรมาตรวจหรือว่าคอนเทนต์ที่มันอยู่ในกระเพาะอาหารเอามาตรวจเพราะว่าส่วนใหญ่ที่โดนส่วนใหญ่จะเป็นกินนี่แหละฉีดเนี่ยยากหน่อยจะหลอกให้เขาฉีดหน่อยดิบวิตามินยากหรือว่าบันดมมาใส่ยากกินโดนหลอกกินอะไรเงี้ยทีนี้ขออนุญาตเตือนนิดนึงพอดีไซยาไนด์เนี่ยมันจะอยู่ในพืชผักบางตัวด้วยนะที่มันเป็นดิบอย่างเงี้ยอย่างหน่อไม้ดิบนี้ก็ต้องระวังนะครับเพื่อนๆต้องไปต้มก่อนนะคือกินในปริมาณเยอะก็สามารถที่จะสะสมได้ใช่ดังนั้นอย่าไปกินนะฮะอย่าไปกินต้องเอาไปต้มหรือว่าทำผ่านกระบวนการผัดความร้อนอาหารก็เป็นพิษเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวน้องอิงขึ้นชาร์ตให้ดูดีกว่าที่เขาออกมาเตือนช่วงนั้นเนี่ยพืชผักอะไรห้ามกินดิบอะไรเงี้ยได้ครับแล้วก็กินเกินเท่าไหร่ถึงจะเริ่มเป็นพิษใช่อันนี้ก็เหมือนเป็นอะควาโทฟาน่ายุคสมัยปัจจุบันแหละที่ว่านะที่คนมักจะนึกถึงจะวางยาก็เอาเนี้ยวางอะไรเงี้ยใช่ครับก็ถ้าอยากติดตามเรื่องราวเพิ่มเติมเพราะว่าวันนี้เรามีอีกใช่ไหมใช่ครับจริงๆวันนี้เราจะมีอีก EP หนึ่งนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราคัดเป็น2 EP เพราะว่าลงคนละอาทิตย์กันได้ครับพี่เตรียมมาอีกเรื่องเดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะมีเรื่องอะไรที่มันโหดร้ายกว่าอะควาโทฟาน่าคือยิ่งกว่านี้อีกมันจะทวีคูณขึ้นกว่านี้เลยอ่ะนี่คืออิงก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเป็นเรื่องอะไรคือตั้งตารอฟังมากๆตอนนี้ได้ฮะได้ครับก็เดี๋ยวไปเจอกันในเทปต่อไปเลยนะครับ